สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กลูกเกดแครนเบอรี่ค่ะ สูตรบัตเตอร์เค้กครีมชีสใส่ลูกเกดและแครนเบอรี่เนื้อเค้กนุ่มหอมอร่อย เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้นำลูกเกดและแครนเบอรี่ไปแช่ในน้ำร้อนประมาณ 10-15 นาที จากนั้นเทน้ำออกแล้วก็พักทิ้งไว้จนเสด็จน้ำต่อไปเราก็มาตีครีมชีสกับเนยค่ะจะใส่เป็นเนยเค็มเพื่อนๆจะใช้เนยจืดก็ได้ตีครีมชีสและเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวใช้ความเร็วปานกลางค่อนไปทางสูงเมื่อตีครีมชีสและเนยเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปก็จะใส่เป็นน้ำตาลใส่น้ำตาลทรายลงไปหากใช้เนยจืดก็เติมเกลือในขั้นตอนนี้ตีน้ำตาลและเนยให้เข้ากันจนขึ้นฟูเล็กน้อยมีลักษณะสีอ่อนลงเมื่อตีจนเข้ากันดีก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปเราก็จะใส่ไข่โดยแจ็คจะตอกไข่ใส่รวมกัน2 ฟองตามด้วยกลิ่นวานิลาแล้วก็คนพอให้เข้ากันแจ็คใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2ค่ะจากนั้นก็นำไข่มาเทใส่ในส่วนผสมโดยแบ่งใส่ประมาณ 4-5 ครั้งจนกระทั่งไข่หมดใส่ไข่ลงไปแล้วก็ตีส่วนผสมด้วยความเร็วปานกลางตีจนเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมจากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปต่อแล้วก็ตีให้เข้ากันตีจนเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งไข่หมดทุกครั้งที่หยุดตีก็ให้เราปาดชามผสมเค้กจะได้ไม่เป็นไตเมื่อใส่ไข่จนหมดแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่แป้งร่อนแป้งเค้กและผงฟูรวมกันจากร่อนรอบเดียวค่ะเพื่อให้ได้แป้งที่โปร่งเบายิ่งขึ้นเพื่อนๆจะร่อน2 รอบก็ได้ร่อนแป้งเค้กและผงฟูรวมกันใส่ภาชนะไว้ลูกเกดและแครนเบอรี่ที่พักไว้จนเสด็จน้ำแล้วจะตักแป้งมาผสมส่วนหนึ่งประมาณ1 ช้อนโต๊ะแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันส่วนแป้งที่เหลือนำไปเทในส่วนผสมที่เราทำไว้แล้วก็ใช้ไม้พายคนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันจากนั้นใส่นมลงไปเป็นนมสดหรือนมข้นจืดก็ได้วันนี้จะใส่นมข้นจืดค่ะแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันโดยใช้ความเร็วปานกลางตีไปสักประมาณ1 นาทีก็ให้เพื่อนๆหยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมแล้วก็ตีต่อจนกระทั่งส่วนผสมเนียนเมื่อได้ส่วนผสมที่เนียนแบบนี้แล้วก็หยุดเครื่องค่ะจากนั้นก็ใส่ลูกเกดที่เราคลุกเคล้ากับแป้งไว้ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็นำส่วนผสมที่ได้นี้ไปเทใส่พิมพ์ใช้พิมพ์เค้กขนาด 20x10x7.5 เซนทาเนยหรือน้ำมันให้ทั่วพิมพ์วางกระดาษรองอบลงไปแล้วก็เทส่วนผสมลงไปทั้งหมดเมื่อเทส่วนผสมลงไปทั้งหมดแล้วก็คนส่วนผสมให้ทั่วแล้วก็ปาดหน้าเค้กให้เรียบเสร็จแล้วเราก็นำเข้าอบกันเลยค่ะอบที่อุณหภูมิ170 องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลา45 นาทีเมื่อเค้กสุกก็นำออกจากเตาเช็คสุกด้วยการใช้ไม้จิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วเสร็จแล้วนำเค้กไปแรปด้วยฟิล์มถนอมอาหารพักไว้1 คืนเค้กของเราจะนุ่มแล้วก็ฉ่ำเนยยิ่งขึ้นเค้กลูกเกดแครนเบอรี่สูตรนี้เนื้อนุ่มมากหอมอร่อยรสชาติหวานกำลังดีเป็นสูตรบัตเตอร์เค้กครีมชีสที่นุ่มอร่อยรสชาติหวานน้อยใส่ลูกเกดและแครนเบอรี่ลงไปก็จะได้ความเปรี้ยวอมหวานแล้วก็เพิ่มรสชาติความอร่อยยิ่งขึ้นหากเพื่อนๆชอบเค้กที่ใส่ผลไม้แห้งแบบนี้ก็ลองทำเค้กลูกเกดแครนเบอรี่สูตรบัตเตอร์เค้กครีมชีสสูตรนี้ดูค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ